ค่อยยกมาเดี๋ยวมาดูสติลซ่อมรถกันเอาจับรถหงายท้องก่อนครับเป็นนี่มาเก่งลูกเก่งเอาหัวอย่าไปหัวอย่าไปลูกโอ้โหสติลบอกเพื่อนๆแล้ววันนี้สติลจะเอาล้อจักรยานไปไหนครับเอาไปไหนเติมลมอาหารหน้ามาหน่อยปะยางครับล้มหมดครับไม่ได้ปั่นนานครับล้มหมดเลยยางแบนเลยบอกพี่บาสดิโอ้ยางแบนหมดจะร่วงโอ้ยางแบนครับผมป้าโอ้สติลเติมลมเสร็จแล้วนี่สติลเอาล้อไปเติมลมแล้วครับแข็งล้อแข็งเนาะบอกเพื่อนๆที่เอาสติลไปบอกเพื่อนๆเร็วล้อรถแข็งยังโอ้โหแข็งมากเลยเอาดูครับเพื่อนๆสติลยกโครงรถออกมาแล้วเอาเดี๋ยวพ่อช่วยติดสายไฟเอายกโอ้โหเบาๆนะโดนเท้านะเบาค่อยยกมาเดี๋ยวมาดูสติลซ่อมรถกันเอาจับรถหงายท้องก่อนครับเป็นนี่มาเก่งนะเก่งลูกเก่งเอาหัวอย่าไปหัวอย่าไปลูกโอ้โหเก่งแล้วเดี๋ยวเราเอาล้อจักรยาน2 อันนี้มาใส่เนาะเราเติมลงมาแล้วโอเคมาใส่ล้อก่อนเทแบบนี้ไม่ได้นะตกลูกก็จะค่อยส่งล้อให้พ่อนะมาซ่อมจักรยานก่อนทำล้อก่อนแล้วก็ใส่ชึบเลยเอาสติมานั่งฝั่งนี้ครับโอ้ต้องขันน็อตตัวนี้ออกก่อนเบอร์ 4สายเบรกล้างสายเบรกเอ้าอันนี้ล้อผิดอันนี้ล้อหลังพ่ออยู่ล้อหลังพ่อขอล้ออันนี้ใส่ข้างหลังนะเดี๋ยวค่อยตกขึ้นไปพ่อโอเคใส่อย่างนี้เลยเสียบเข้าไปครับชึบแล้วก็หมุนน็อตด้วยมือก่อนเบื้องต้นอดิวพ่อขอประแจเบอร์ 15หน่อยมาอดิวเอายิงกุญแจอดิวเอานี่ก่อนหมุนเอาแค่ตึงมือนะไม่ต้องแน่นมากผู้ช่วยพ่อก็อย่าทำน็อตหายนะผู้ช่วยพ่อถูกป่ะน็อตหายรถไม่วิ่งเลยนะใส่น็อตไม่ครบพอดีเย็นนี้สติลจะไปปั่นจักรยานใช่ไหมแล้วพอไปเช็คจักรยานโอ้ไม่ได้ปั่นมา 2-3 อาทิตย์ยางแบนเอาเตียวรถไปทำอะไรนะเอาล้อไปทำอะไรเตียวก็เลยถอดล้อไปเติมลมถอดล้อไปเติมลมมาครับโอเคขันแน่นๆก่อนช่วยพ่ออยู่ดูน็อตลูกอย่าหมุนแน่นนะลูกหมุนแน่นเดี๋ยวมันคลายไม่ออกนะต่อไปมาดูล้อหลังกันล้อหลังโอเคถือมาได้แล้วไงนี่ออกมาแล้วเก่งลูกได้เก็บน็อตแล้วโอ
ผู้ช่วยก็จะกวนๆนิดนึงเอาเข้าไปก่อนเอ้าเดี๋ยวใส่โซ่ก่อนครับโซ่ก่อนนะไม่มีโซ่ได้กะจีได้ได้ปะได้โอเคครับได้ก็ได้ดิได้จะติดทำได้ไม่มีเนาะไม่มีเนาะโอเคได้แล้วหมุนมือหมุนเข้าไปโอ้เก่งนะหมุนไปแล้วนั่นแหละแน่นไหมขอยิ้มหน่อยครับผมเฮ้ยเฮ้ยจิ้วหมอนแดงจิ้วเขาตรงไหนหมุนจริงหมุนนะพอแล้วบอกพ่อนะเอาหมุนเลยหมุนไม่โดนน็อตอยู่นี่อันนี้เขาใส่ให้อ้าวจะหมุนยกขึ้นนั่นแหละแน่นตุ๊บเลยไม่ได้ข้างนี้มากมาข้างนี้มากนี่แหละมาฝั่งนี้ใส่นี้ไม่มีหรอกนี่ไงเราถึงนี่เอายกเอาหมุนโอ้ยมีอยู่ไม่ใช่หมุนมาทางนี้โอ้ยหมุนมือพ่ออ้าวพี่อันหมุนปิดฟังหมุนทางนี้ขาติดขาหมุนไปเรื่อยๆจนมันแน่นนะลูกหมุนไปแน่นยังหมุนลงมาให้แน่นๆเลยแน่นแล้วโอเคถือไว้โอ้ไก่เสร็จแล้วเนี่ยจิ้วไม่ไหลพ่อจีช่วยกันจิ้วตังไม่ไหลงั้นไม่ไหวหรอกพ่อก็ไม่ไหวถ้าไม่จะติดไม่ช่วยพ่อก็ไม่ไหวโอเคนี่ใส่น็อตนี้ก่อนดีครับมาน็อตข้างนี้ไปไหนละปวดมือมาเต็มมาเร็วนี่ไงมาโชว์เพื่อนๆก่อนสิหันด้วยกันโอ๊ยเก่งจังเลยใส่น็อตใส่พวงใส่น็อตก่อนขันน็อตต่อขันน็อตแน่นๆเลยนี่ชุบตาจุ่มเยอะใกล้เสร็จแล้วนี่ชั่วหน้าขัดยังไม่ได้ขัดเลยมั้งโอ๊ยเนี่ยหันนี้หน่อยหันนี้หน่อยไปนึงหันนี้หน่อยปะติวครับติดขาครับติดไหนครับทำเบรกหน่อยโอ้ยผิดดิใส่ล้อก่อนใส่ล้อโชว์หน่อยเข้าไปแล้วก็ขันน็อตเดี๋ยวมันต้องเอาตั้งขึ้นนะเดี๋ยวค่อยขันตอนเอาตั้งขึ้นลูกนี่ต้องใส่อย่างนี้ก็ใส่น็อตไปก่อนได้กินเลยได้
ตั้งขึ้นตั้งขึ้นแล้ว ตาย นี่ปุ๊บแล้วก็ค่อยปรับระดับล้อข้างหลังแต่ไม่ต้องชิดมากติวจะต้องหัดทรงตัวด้วยตัวเองแป๊บนึงนะลูกนะแป๊บนึงครับเดี๋ยวขันน็อตแน่นๆก่อน จึงขอจึงแดงตู้ไม่มีพอจีไม่มีแดง นี่แรงเนี้ยแรงแล้วล่ะอันนี้แรงจริงๆเลยอ้าวเสร็จแล้วเย่ติวชนะป่ะติวชนะอีกแล้วมาปั่นโชว์ที่ปั่นได้จริงนะนี่ปั่นได้จริงป่ะโอเคปะจ้าเอ ไอ้ตัวสาวขาว รอบตัวโอ้โหเอ้าจะตกเหรอระวังนะไปทางนู้นเหรอโอ้วันปั่นได้จริงไหมสติวซ่อมรถจักรยานเสร็จแล้วไปเร็วโอ้โหแรงจริงๆแรงจริงๆจอดเอ้โหเก่งว่ะใช้ได้จริงป่ะบ๊ายบายเพื่อนก่อนเร็วสติวบ๊ายบาย